อยากให้มีเสียงแจ้งเตือนเวลาเราวางชาร์จแบบนี้กำลังชาร์จทำยังไงไปชมวิธีกันเลยค่ะวิธีการทำก็ทำง่ายๆเลยนะคะอย่างอันแรกนะคะหนูวิจะให้ Siri พูดเมื่อกำลังชาร์จ iPhone อยู่นะคะให้เข้าไปที่คำสั่งลัดค่ะจากนั้นนะคะให้เลือกการทำงานอัตโนมัติแล้วก็สร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลค่ะจากนั้นนะคะให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยค่ะไปที่ที่ชาร์จแล้วก็เลือกเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็กดถัดไปจากนั้นนะคะเพิ่มการทำงานค่ะแล้วก็เซิร์ชนะคะให้ Siri อ่านนี่ค่ะอ่านออกเสียงข้อความนะคะกดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็พิมพ์ข้อความนะคะที่เราจะต้องการให้ Siri พูดนะคะอย่างนี้นุ้ยจะพิมพ์คำว่ากำลังชาร์จแล้วก็เลือกแสดงเพิ่มเติมตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้ Siri พูดเร็วหรือว่าพูดช้านะคะอันนี้จะให้เร็วขึ้นนิดหน่อยนะคะแล้วก็กดปิดรอจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อยตรงนี้นะคะแล้วก็กดถัดไปจากนั้นก็ให้ปิดถามก่อนสั่งทำงานค่ะกำลังชาร์จต่อไปนะคะนุ้ยจะลองตั้งให้ Siri นะคะพูดเตือนเราเมื่อแบตเตอรี่เหลือ 50% แล้วเปิดใช้โหมดประหยัดพลังงานอัตโนมัตินะคะก็ให้เราไปที่ไอคอนบวกตรงนี้ค่ะจากนั้นนะคะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลค่ะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะแล้วก็เลือกที่ระดับแบตเตอรี่ตรงนี้ค่ะแล้วก็เลือกเท่ากับ 50% ตรงนี้นะคะแล้วกดถัดไปจากนั้นค่ะเพิ่มการทำงานนะคะแล้วก็เซิร์ชโหมดประหยัดพลังงานนะคะนี่ค่ะตรงนี้ค่ะตั้งค่าโหมดประหยัดพลังงานคลิกเข้าไปเลยค่ะแล้วเรานะคะจะเพิ่มการออกเสียงของ Siri นะคะก็ให้กดเข้าไปตรงนี้เลยนะคะที่เดิมเลยค่ะแล้วก็เลือกตั้งค่าโหมดประหยัดพลังงานตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกตรงนี้นะคะแล้วก็กดบวกเลยค่ะแล้วเราก็เซิร์ชเลยนะคะให้ Siri อ่านค่ะอ่านออกเสียงข้อความตรงนี้นะคะแล้วนุ้ยก็จะตั้งให้ Siri พูดคำว่าแบตเหลือน้อยเปิดโหมดประหยัดพลังงานแบตเหลือน้อยเปิดโหมดประหยัดพลังงานและอันสุดท้ายนะคะนุวีต้องการให้ Siri นะคะแจ้งเตือนเมื่อแบตเหลือน้อยมากๆแล้วนะคะให้กดที่ไอคอนบวกค่ะจากนั้นนะคะสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาล่างสุดเหมือนเดิมเลยแล้วก็กดที่ระดับแบตเตอรี่นะคะแล้วก็เลือกระดับแบตเตอรี่ประมาณ10ค่ะจากนั้นนะคะก็กดเพิ่มการทำงานค่ะแล้วก็เลือกให้อ่านออกเสียงนะคะอ่านออกเสียงข้อความนุ้ยก็จะตั้งให้เขาให้ Siri นะคะพูดว่าแบตเหลือน้อยชาร์จด่วนเสร็จสิ้นค่ะแบตเหลือน้อยชาร์จด่วนและนี่นะคะก็เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำตามได้นะคะคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง iMode Official ด้วยนะคะนุกวีขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย